สวัสดีค่ะน้องเกลมาสวัสดีวันเด็กนะคะขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากๆในทุกวันค่ะวันนี้น้องเกลของพี่ๆตื่นมาใส่บาตรตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม้ว่าจะแก่นแก้วซ่าแค่ไหนนะอยู่ในโหมดเรียบร้อยเจ๊เกลของเราก็ทำได้ดีสุดๆไปเลยค่ะวันนี้ใส่บาตรต้องสำรวมนะคะน้องเกลของเราก็เรียบร้อยมากๆเลยค่ะใส่บาตรเสร็จก็มีการนั่งรับพรด้วย